ไปกับเพิ่นไปถวายนำเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเอียงก็สาลีกธาตุของหลวงปู่ยังก็ลืมซื้อเพิ่นจำบ่ได้เขาก็ไปแล้วมันเป็นช่วงเที่ยงเขาก็จะมีเต็นท์เขาบวงสรวงตอนเช้าเพราะว่าวงเฮาขาดตอนส่วนยันเก่าเนาะจ้ะเขาก็ไปแล้วมันเป็นช่วงเที่ยงมื้อนี้เฮาก็อยู่กับมาดามพีซีนะคะมื้อนี้เฮาก็สิมาฟังเรื่องราวของ27 ปีที่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับส่วนคนหัวลูกนะคะจะเป็นเรื่องผีที่เจพีซีจะมาเล่าให้เราฟังมื้อนี้เฮาก็สิมาฟังมาดามพีซีเว้าให้ฟังมาฟังกันเลยจ้ะอันย้อนไปสมัยตะกี้เนาะสวงเรียนจบแล้วก็ไปเฮ็ดงานจ้ะเริ่มงานแรกๆก็ไปเป็นเด็กปั๊มเขาก็เป็นเด็กบ้านนอกทั่วไปเนาะก็เป็นเด็กปั๊มไปเฮ็ดงานน้ำอายแล้วก็ตอนนั้นก็ผู้นี้มีแฟนแล้วเอากลับไปอยู่แต่ว่าเพิ่นก็พาไปเฮ็ดปั๊มน้ำมันสมัยแต่ก่อนมันจะมีปั๊มเอสโซเนาะปั๊มเอสโซอยู่น้องแคม79ซอย79จื่อได้อยู่ซึ่งเข้าไปมันเป็นปั๊มเก่าที่มันเป็นปั๊มล้างไปแล้วบัดนี้เขาเฮ็ดใหม่ก็คือเหมือนมาเจ้าของก็คือเหมือนเขาซื้อแล้วมาทำใหม่อย่างนั้นแต่ข้างหลังปั๊มน่ะมันจะมีห้องพักพนักงานห้องพักพนักงานให้พักฟรีพักฟรีจ้ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีห้องพักพนักงานอยู่หลายห้องตอนที่ยังโมล้างเด้บัดนี้มันล้างปุ๊บวันนี้เจ้าของเขาก็เลยไปรีโนเวทใหม่แต่ข้างหลังเขากับแค่ไปทำความสะอาดซื้อเข้าไปอยู่ได้3 มื้อแรก3 มื้อแรกกลางคืนมาคือคืน2คือว่าเข้ามื้อเนาะว่าไงเติมน้ำมันเบิดมื้อละตะกี้มันจะเปิด24 ชั่วโมงเนาะเปิด24 ชั่วโมงแต่ว่าตรงเขาอยู่นั่นมันปิดแค่เที่ยงคืนเพราะบางยังเป็นปั๊มใหม่อยู่เขายังไม่ได้เปิด24เขาก็อยู่น้ำอายก็นอนห้องนึงเขาก็นอนกับแฟนห้องนึงอายก็นอนกับเมียเราวันนี้มื้อที่เกิดเหลืองเธอแรกที่เขาเห็นเข้ากับประมาณ6 โมงแรงมันมืดมันโปเปเนาะเหตุการณ์เป็นยังไงนะเหตุการณ์คือเข้าจะเข้าห้องพักเพราะว่าเขาเลิกงานก่อนนะเพราะว่าแบ่งเป็นครูเนาะครูเช้ากับครูเด็กเลยสินะครูอายเขาเลิกเด็กแต่ว่าครูเขาเลิกเช้าคือประมาณ5 โมงแรงก็เลิกแล้วบ้านนี้หลังจากนั้นปุ๊บประมาณ6 โมงมืดมันเป็นยังไงนะทรง6 โมงทุ่มนึงมันก็สิมือแน่บ่มือแน่เนาะมันก็จะเข้าไปห้องพักห้องข้างหลังกำแพงก็จะเป็นห้องพักพนักงานอยู่แล้วเข้าไปปุ๊บเขาก็เห็นผู้ชายผู้หนึ่งยางแต่ก่อนเขาใส่กางเกงขาสั้นเสื้อกีฬาเป็นผู้ชายให้เห็นเลยยางให้เห็นเลยเข้านี่เห็นเนี่ยนะว่ามันตะกุลุกขึ้นจำนั้นได้เลยบัดนี้รถเข้ากระยางก็นึกว่าผัวเจ้าของนางนำเข้ากระยางนางตามมันคือที่แรกก็เห็นมันอยู่หน้าร้านอยู่นะเพราะว่ามันออกมาสูบยางนอกมาเล่นน้ำลุ่งมันเองสินะมันคือไปไหวเลยอะสินะเขาก็เลยยางน้ำก้นมันยางเข้าไปก็ว่าสิห้องว่าสิไปห้องกินข้าวก็คือเห็นมันมาไหวเลยอะสินะยางน้ำก้นมันพอมันเหลียวมุมไม่ได้เลยมุมห้องมันจะเป็นกำแพงตันบอเป็นกำแพงกั้นระหว่างกันหน้าร้านกับข้างในมันบอกห้องเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะเป็นซอยเหมือนซอยห้องแถวสินะแล้วก็เลี้ยวมุมเข้าไปสิเนาะแต่ห้องน่ะมันกลายห้องไปแล้วกลายห้องเล่ามันยังกลายห้องเท่าที่เขาจะพาแต่ข้างหลังอะมันจะเป็นป่าทูบแล้วก็กบมาตะกบประตูไปห้องน้ำแมนแต่ประตูห้องน้ำมันอยู่ข้างหลังเปิดประตูมาตัวก็สิพอเลยมันก็ย่างไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาปั๊บเขาก็ดึงว่าไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำจ้ะเขาก็ย่างน้ำกลมันพอเลี้ยวปั๊บไม่มีไผ่เลยณตอนนั้นน่ะเข้าก็เข้าใจว่าคันนี้มันหยอกกูบ่ไปซอกเบิ่งกับเบิ่งห้องน้ำก็บ่มีเอากระโตบักกันก็เคยเสยก็บ่มีอย่างเกิดขึ้น3 มื้อบ่ไว้งานได้3 มื้อหลังจากนั้นพอได้ประมาณอาทิตย์นึงไอ้แก่นเพิ่นน่ะเข้ามาในตัวเมืองอยู่นนมานนตอนนั้นอยู่หนองแขมันว่าเรามานนมาหาหมู่อยู่นนมาธุระอยู่นนจังซี่นะไอ้แก่นเราก็มา
อันผู้ผัวมักเล่นไปแท่งสนุกกับหมู่ อืม แล้วรอนั่นล่ะเขาก็บ่ฮู้ไปเล่น มาดามนะ อดีตสามีอดีตมันคืออดีตมาละไปเล่นประมาณ4 ทุ่มเฮาก็นอนกับผีคือยายจันก็เป็นคนขี้ยานอยู่แล้ว จ้ะ เฮาก็นอนบนโทรทัศน์ไปนอนเป็นหมู่เราเพราะว่าเห็นได้อายก็บ่มาอยู่แล้วหั่นนะเพราะว่านอนกระเดงเด้อเมื่อคืนนี้หั่นเฮาอายบ่อยู่อายไปธุระส่วนบางนั้นกับจักสิมายามให้เอาบ่ได้ทางมันอยู่แล้วหั่นนะ จ้ะ 4 ทุ่มปิดปั๊มปิดอย่างเรียบร้อยปุ๊บพอปิดก่อนนะปิดก่อนที่แล้วว่าใช้ปิดเที่ยงคืนเพิ่นก็เลยปิดก่อนประมาณมันเงียบแล้ว จ้ะ ก็เลยปิดก่อนนอนอยู่ห้องก็นอนเบิ่งโทรทัศน์กินข้าวอิ่มนอนเบิ่งโทรทัศน์พี่ก็เบิ่งอันตะกี้มันจะมีถังสีเป็นถังสแตนเลสเนาะ จ้ะ อันใหญ่ๆเนาะถังสีเนาะ อ๋อค่ะอันใหญ่ๆค่ะที่เป็นสแตนเลส จำได้บ่ เป็นคู่ค่ะ บ่เป็นถังสีเข้านี่นะอัน อ๋อ ขาว อ๋อ ๆแต่ว่ามันเป็นหนังสแตนเลสเนาะคู่มือนี้มันเป็นพลาสติกมันบ่ จ้ะแม่น อารมณ์แบบนั้นน่ะลากออม ลากให้เฮาเห็นเลยนี่ ลากเสียงเลย ลากเลยกลึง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 ลากแบบ ข้างนอกหรือว่า ข้างนอกเฮานั่งอยู่ในห้องแต่มันลากออมเข็มเท่านอนอ่ะ จ้ะ ซึ่งห้องนอนมีอยู่2 ห้องมันบอกแล้วมันนี่ค่ะลากออม ประมาณอยู่เฮิงเติบเด้10 นาทีเขาจะปิดโทรทัศน์ฟังผียังบ่หลับ ถ้ากันนางฟังค่ะ แต่ผีน่ะย่านแล้วมูจิกแล้วเสียงอีหยังผีถามว่าเสียงหยังเฮาก็เลยว่าผีหนูเฮารู้แล้ว เพราะว่ามื้อนั้นเราเห็นแล้วบอกว่ามันผีฟัง อ๋อ เพราะผีเรายาน พี่น่ะเสียงยังก็เลยบอกว่าเลาะคือปลอบใจพี่นางเจ้าของว่า จ้ะ หนูผีหนูหนูมันหยอกกันข้างนอกหนู เพราะว่าห้องข้างๆมันเป็นห้องหางมันบ่ห้องเก่าสินะหนูจะบ่ต้องยานหนูนอนเจ้าน่ะนอนแต่ว่าในห้องหันในตึกนะในแถวละแวกนั้นมีอยู่2 คนมี2 ห้อง แม่นมี2 ห้องแต่ว่าที่นอนอยู่กันแค่2 คนอยู่นำกันแค่2 คนทั้งเวิร์กนะอยู่นะแค่2 คน 2 คน แม่นคือคนหนึ่งกับขี้ยานนี่แล้วแต่เฮาน่ะนั่งปิดโทรทัศน์เพราะเฮาอยากรู้ว่ามันเกิดหยังขึ้น จ้ะ ก็เอาอยู่นั่นแหละประมาณเกือบชั่วโมงพุ่นน่ะ นางฟังอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มีเสียงบ่มีหยัง บ่มีเสียงแต่คือมันเป็นอาการลากอารมณ์แบบคือกลึงคือสั่งสีเขาลากเล่นนั่นน่ะอารมณ์แบบนั้นแหละ แม่นบ่ เหมือน เฮายาก ในเฮายาน ตั้งใจ เฮาก็บ่รู้ว่าเขาอยากให้เฮารับรู้หรือจังได๋ก็ตามเฮาบ่รู้แต่ว่า จ้ะ เฮาได้ยินไหมแต่พี่นั่นสั่นเดือดๆๆแล้วพี่น่ะเป็นยานแล้วตกใจแล้วยานแฮงเฮาก็บอกแกว่าหนูพี่หนูบ่ต้องหยังนอนเจ้านอน แล้วนอนมาวัน จิกหัวจิกตีนรับเรานั่นคือพยายามให้ข่มตานอนจนเที่ยงคืนนะ แม่นบ่ จาก4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนก็เงียบไปเฮานั้นนอนบ่หลับน้องก็นั่งฟังเกิดอย่างคืนนึงสินะถามว่ายานบ่เพราะว่ายานเป็นคนซ้ำเฮาน่ะคิดว่าเป็นคนเพราะว่าเฮามีแต่ผู้หญิงเนาะ จ้ะ เฮาก็จอบฟังแต่ว่าเฮาเตรียมพร้อมแล้วเฮาก็เตรียมเพราะไงว่าต้องมีมีดในห้องน่ะสินะเฮาก็ยานแต่บ่ได้คิดว่าเป็นผี ย่าเป็นโจร ยันเป็นโจรเพราะว่ามีแต่ผู้หญิงแมนแต่ก็คือทางมันสิเข้ามาอีหลีมึงก็คือเตรียมพร้อมนะว่ายังไงความหมายอันนี้ก็คือเรื่องเล่าพอผ่านไปได้ประมาณ15 มื้อเขาเก่าคนสุดอื่นมานำ จ้ะ แล้วก็จะมีคนเก่าแก่อยู่หันนำเขาจังไปถามว่าเกิดอย่างขึ้นว่าปั๊มเก่าเป็นอย่างเขาจังปิดไปคือตอนที่เขาสร้างปั๊มยังไม่เสร็จด้วยซ้ำแคมป์คนงานฆ่ากันตายผัวเมียหูกัด เมียแท่งผัวบ่หรือจังได๋ บ่แน่ใจแต่คือ เป็นผู้ชาย เนียนก็คือฆ่ากันตายเพราะว่าหึงกันมาทำงานก็คือจะสร้างปั๊มของเราไว้ไงและนี่มีการหึงกันเลยเกิดฆ่ากันตายเกิดขึ้นในฮันละคนพื้นที่เขาว่ามันฟังเขาก็ไปถามว่า ก็ยังบ่ไปผู้ไปเกิดเนาะ ยังบอกว่าพี่ตายโหเยถ้าไม่มีคนนำบุญให้ อันนี้เรื่องหนึงจบไปแล้ว จ้ะเรื่องที่2เป็นเรื่องอย่างจ้ะ อันนี้เรื่อง2นี่คือเอาที่เป็นที่แม่เขาป่วยเนาะที่แม่เขาป่วยย้อนไปประมาณปี55ปี55แต่ว่าก่อนปี55 10 ปีแม่เขาป่วย45เนาะเขาจำในปี45ตอนนั้นคือเป็นระยะนึงว่าง่ายแต่ว่าก็ยังดำรงชีวิตได้อยู่ เพิ่นป่วยเป็นโรคอีหยังจ้ะ เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่3แต่คนสมัยก่อนไม่อยากไปหาหมอจ้ะคนคิดว่าเป็นรักษาหายเอาเป็นยาหมอ ทางไสยศาสตร์ ทั้งยาต้มแล้วก็ไสยศาสตร์น
เพื่อคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้มากกว่าไม่ได้คิดว่าทางวิทยาศาสตร์และตอนนั้นตัวเองมากผู้ดีเล่าจากงานท้องน้ำเด้ จ้า ตัวเองท้องน้ำท้องประมาณ3-4 เดือนนี่แหละพาคุณยายไปรักษาหมอผีที่อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมเฮา จ้า แล้วตรงที่ไปมันจะเป็นโคกนาเนาะโคกนาพื้นที่โคกนาแล้วก็จะทำเป็นบ้านหลังกระต๊อบใครกันเป็นเพิ่ง นักบ่ คล้ายๆสำนักคล้ายๆสำนักจ้า แล้วก็จะเป็นเพิ่งเป็นเตียงใครเป็นตะแคร่เนาะเป็นตะแคร่แล้วก็เป็นนอนที่นอนไว้ที่นอนมั่นแล้วจุดที่สังเกตคือกลางเว้นเนี่ยเฮาสามารถย่างไปได้อยู่แต่กลางคืนแกขึ้นหมอยา จ้า แกบอกว่าแกจะให้พื้นที่ห้ามออกนอกเขตนี้ เวลาอยากเข้าห้องน้ำหรืออย่างก็จะมีห้องน้ำในบริเวณที่ แม่ ได้ แต่ห้ามไปคนเดียวต้องเข้า2 คน เกิดอะไรขึ้นห้ามทวงเห็นอย่างกระตามห้ามทักห้ามทวงถ้าย่างไปกลางคืนเนี่ยห้ามทักห้ามทวง ถ้าเห็น ถ้าเห็นอย่างห้ามทักห้ามทวงประมาณนั้นอยู่กลางคุกแต่ทีนี้ เป็นจังไดคือได้ไปรักษาไผแนะนำ เข้ากับบุหูได้ย่ายคือผู้นั้นผู้นี้เว้าผู้เฒ่าตะกี้เนาะ จ้า มักสาหมอยา ดี แม่นผู้เฒ่าบ้านเฮา จ้า ผู้นั้นดีกับไปผู้นี้กับไปก็ล่องไปเบิ่งแกคิดว่าเป็นรักษาหมอผีก็สิไข้ขึ้น จ้า ซึ่งไปตรงนั้นเขาจำกัดคนป่วยให้กินแต่ข้าวต้มข้าวขาวต้มเนี่ย ทำไมถึงให้กินแต่ข้าวต้ม หมอบอกว่าถ้ากินตัวอื่น อันนี้หมอยาเด้บ่แม่นหมอนั้นหมอยาเพิ่นว่ายาให้กินข้าวต้มเพื่อสิได้รับบ่ต้องไปกินพิษตัวอื่นกินข้าวนี่คือมันสะอาดแล้วเอาเองแล้วก็ให้กินปลาเคาะทำแดดเดียวเลยนะต้มบ่ได้ปิ้งบ่ได้ต้องเป็นแห้ง เป็นกับข้าวที่เพิ่นหาให้เฮา เราซื้อเองแต่ต้องเป็นซื้อมาทำเองด้วย แต่ต้องเป็นปลาช่อนเท่านั้นห้ามกินปลาตัวอื่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าแถวบ้านเขาเนี่ยปลาคอหลายหรือจังได๋ก็ต้องไปซื้อมาเฮ็ดเองสินะหรือว่าเขาอยากขายของเฮาก็บ่ฮู้เนาะตะกี้นะแต่ว่าต้องเป็นปลาช่อนเอามาทำดิวตากแห้งกินซึ่งเฮาคนท้องเฮาก็ต้องกินสารอาหารแต่ไม่กินแต่ปลาคอกับข้าวต้ม แต่บ่คอก็ข้าวต้ม บ่ได้บำรุงคนท้องเลยกินไปอย่างนั้นแล้วก็จอยลงเพราะว่ามันขาดสารอาหารมันบ่ จ้า คนที่ไปอยู่ประมาณ10 กว่าคนก็จะมีส่วนมากแล้ว เป็นผู้หญิง ผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วย จ้า แต่ส่วนมากแล้วเป็นโรคทุกคนแต่เฮาบ่รู้ว่าโรคแม่เฮาก็บ่ได้สัม หลายๆโรคมารวมกัน แม่นเฮาก็บ่รู้แต่วันที่เกิดเหตุน่ะที่เห็นหลักๆก็คือคุณยายแกก็คุยปกติเหมือนเรากินข้าวอิ่มน่ะสิเนาะ มานางแอน นั่งแอนกันธรรมดาก็คือซันแน่นข้างกันเนาะ จ้า เฮาก็นั่งแอนกัน เหมือนกับเฮาคุยกันยามมื้อเช้านะ ว่ากินข้าวอิ่มกันนั่งโซเล่กันนี่สินะโซเล่กันกินข้าวอิ่มแล้วก็โซเล่กันอยู่ดีๆเล่าล้มฟุบลงไปเลยตกซะแน่นนั่งอวยขาลงว่ะว่าเราสิไปล้างหม้อล้างถ้วยสินะ จ้าคนปกตินี่ คนปกติ แล้วมีคนไปนำบ่ มีหลานชายคนหนึ่งคือล้มฟุบลงไปเลยตกซะแน่นก็บ่ได้สูงเดี๋ยวก็ซ้ำเข้าเฮานี่ล่ะเอาก็แค่นั่งไอ้นี่ละย่อนขาได้จังซี่ปกติบางทีมันก็แค่อวยลงมันทำก่อนนึงก็ต้องแม่นบ่ล่ะอันนี้คือบุบลงไปเลยความลงไปเลยเฮากับคนกับมะมุ่งเลยสินะซึ่งหมอคนป่วยกับมะมุ่งก็เกินอย่างขึ้นนึงสินะซึ่งที่เฮาไปยืนเบิ่งนะแม่เฮาบอกว่าจะไปเพราะเฮาเป็นคนท้องแล้วก็ดึงแขนออกดึงแขนออกจากจุดมันมาอย่าไปเบิ่งแล้วว่ากันมันท้องอยู่แล้วว่าจังซี่นะอย่าไปเบิ่งแต่ว่าเฮาก็อยากฮู้อยากเห็นว่าเกิดอย่างขึ้นเนาะสัญชาตญาณไทยมูแมนเกิดอย่างขึ้นเฮาก็ไปยืนเบิ่งแต่ว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้ดอกว่าแต่ว่ากะติดเฮาล่ะว่าง่ายๆแต่เฮาก็ยืนเห็นเนาะแล้วก็ไปย่าไปเฮาเรียกเอาจังหันแต่ว่าเฮาก็ไปยืนเบิ่งที่เฮาเห็นน่ะคือทวารทั้ง5แตกแล้วธาตุไฟแตกแล้ว เลือดไหลอย่างบ่ มันเป็นขี้เหี้ยแตกออกนะ อุ้ย แต่สายตาที่เขามองเฮา จังได๋อุ้ย จึงใส่เฮาจังซี่ ทั้งเบิดทุกคน กับคนที่เป็นน่ะที่ขนาดทวารคือทั้งแกที่แตกอะได้แต่ตาย อุ้ย เฮา คนที่ล้มไป แม่นจึงในเฮานี่เฮาก็แม่นหยังวะสินะคือเฮาตาปาดบองสินะบ่จริงๆแล้ว ถ้าคนธาตุไฟแตกมันบ่ได้ออกอาการนั้น แม่น นั่นแหละ แต่ว่าจ้องมาที่ จ้อง มาดาม แม่นจ้องเบิ่งหน้าเฮาก็เลยบอกนี่หยังวะเฮาตาปาดบองนี่นะเฮาก็เลยแม่เฮาก็เลยดึงแขนออกเลยดึงออกมาเลยให้ออกมาจากจุดนั้น แต่ว่ายายใหม่นี่ก็เห็น เห็น นํกัน แต่ว่าเราดึงแขนออกมาอันน่ะซึ่งวันนี้เขาก็หามขึ้นรถ จ้า ออกไปประมาณ 2-3 โลมั้งยายก็ขาดใจ
แยกคนนะคะ แม่นว่าเขาจะไปโรงพยาบาลก็คือยาขาดใจก็คือนี้หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็มาเก็บของเก็บอย่างเรียบร้อยแล้วทางไทยบ้านเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมันบ่นะก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าเกิดหยังขึ้นแน่อันนี้จนเฮากับแม่เฮาเลยว่า จ้ะ บ่เป็นตาอยู่ดอกเบเฮาว่าสินะ มื้อนั้นเลยบ่ มื้อใหม่เพราะมันเป็นกลางคืนตอนแรง หัวค่ำ อุ้ย ก็เลยตื่นเช้ามาก็แจ้งจังมือจนก่อนจังมือเฮาก็มาถามมันเกิดหยังขึ้นนึงสินะก็อยากรู้ คืนน่ะพากันนอนหลับบ่ รับปกติเฮาบ่มีหยังเกิดขึ้นแต่ว่าเฮาก็ได้ยินเสียงก็แก๊กๆกันล่ะ จ้ะ ปกติอยู่แล้วแต่เฮาบ่ได้คิดหยังไงคือกลางคืนมันมีอยู่แล้ว แม่นบ่ แม่นเทื่อบางคืนนะเฮาก็ได้ยินเสียงยางเลาะป่าขวากเฮาเข้าใจว่าเขาลุกไปเยี่ยวกันจังซี่นะ มันเป็นที่ภาษาบ่ บ่แน่ใจมันเป็นกลางโคกป่าเด้เพราะว่าต่างบ้านต่างเมืองเนาะเฮาก็บ่รู้แต่เฮาก็ได้ยินเสียงคนยางโคกๆเฮาก็คิดว่าเขาไปเยี่ยวจังซี่นะเฮาก็บ่ได้ซีเรียสหยังหลายเฮาก็บ่ได้คิดหยังหลายประมาณนั้น จ้ะ ถ้าคนคิดมันก็สิย่านมันหมดแต่เฮาก็คิดว่าเขาไปเยี่ยวไปหั่นไปนี่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็พอมาเจอเหตุการณ์วันนี้ปุ๊บมือใหม่มาเขาก็มาสอบถามมาละซุ่มงานเขามาสอบถามว่าเกิดหยังขึ้นเขาก็เว่ามันฟังจนให้บ้านเบาๆเป็นฟังบ้าง จ้ะ ซุ่มเจ้าคือข้าไป เอ้ามัน เพ เป็น ราะว่า หยังมอง ตรงนี้มันเป็นหมอเขาเรียกว่าสำนักรักษาผีปัวผีอะนะ ยายคนนี้อาจจะแบบว่าคือมือเกิดเรื่องนะลูกชายแล้วออกจากบ้าน คือกับมือบานมือบานกลางเว้น บ่ได้ขอบเขตบ่ได้ มือกลางเว้นแล้วกลับมาตอนเล่นแบบว่ามืดเข้าเฮือนน่ะเข้ามาในเขตน่ะนะก็อาจจะมานำง่วยมานำ อ๋อ เพราะว่ามันมืดเนาะว่าไว้ง่ายแล้วแบบจังหวะเขาก็ห้ามอยู่ว่านอกเขตน่ะมันเข้ามานี่มันง่วยมานำนี่ยิ่งเฮาเว้าไว้ง่ายก็คือร่างกายเฮาบ่ฮู้ทรงจังหวะเขาเนาะถึงคาดเขาก็ได้เฮาบ่ฮู้คือกันแต่ก็เลยรู้ว่า แต่ทุกอย่างมันบ่จอเนาะ แม่นอันนี้ก็คือที่เห็นต่อหน้าต่อตาไปต่อตาว่าง่ายๆเลยอันนี้เห็นไปต่อตาเลยตาควางได้เลยแหละอันนี้คือแม่นเลยอันนี้เรื่องนึง แล้วเรื่องที่3 วันนี้เรื่องที่ จ้ะ 3เรื่องที่3นี่10 ปีผ่านไปแม่เฮาป่วยแล้ว จ้ะ แม่เฮาป่วยแล้วเลยนี้ไปอยู่โรงพยาบาลบึงกาฬก็อยู่ ส่งเมืองการบ่ ทรงเซกาแต่ว่าเฮาย้ายตะกี้เฮ็ดงานอยู่ระยองแล้วเฮาย้ายกลับมาอยู่บึงกาฬย้ายกลับมาอยู่บึงกาฬช่วงที่แม่ป่วยอยู่เซกาตอนนั้นเฮาทำงานที่ KFC เนาะเป็นผู้จัดการร้านแล้วทีนี้ทางบริษัทเขาจะมีปีละครั้งจัดสัมมนาสำหรับผู้บริหารไปประชุมสัมมนา จ้ะ แต่ปีนั้นมันไปที่โคราชอำเภอศรีดาอยู่อำเภอศรีดาเขาบอกสถานที่ดีกว่าบอกแค่ว่าอยู่อำเภอศรีดา จ้ะ มันเป็นรีสอร์ทนึง ที่ถนนใหญ่บ่ ติดถนนใหญ่ แต่ป้ายมันติดถนนใหญ่ แต่มันจะเข้าไปข้างใน รีสอร์ทเข้าไป แมนซึ่งรีสอร์ทของเขามันจะเป็นรีสอร์ทเก่ารีสอร์ทเก่ามันจะเป็นสถานที่สำหรับพวกนักแคมปิ้งนึงพวกเขาค่ายนึงแล้วก็เป็นพวกที่ออกแบบม้าวิ่งหน่อยนึงประมาณนั้นแหละถ้าคนแถวนั้นก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเข้ากับไปเพราะว่าเป็น2 วัน1 คืนคืนวันที่เราเดินทางเขาจำได้อยู่มันเป็นวันที่24เป็น24แต่จำเดือนยังไม่ได้จำได้เป็นคือเป็นมื้อเพราะว่าพอมื้อใหม่มันเป็น24เดินทางไปเรื่อยๆเขาจากบึงกาฬเนาะจังหวัดปุ่นเนาะมันกระมื้อมันเพียมันบ่ก็เดินทางไปก็แวะเที่ยวตามตลอดทางไปถึงนู่นก็บ่ายก็เข้าห้องเข้าอะไรเสร็จห้องนึงคือคนนั่นทั่วประเทศเอาไว้ง่ายที่ไปทั่วประเทศเลยของแล้วทีนี้ พักกันกี่คนแต่ละห้อง เขาเหมารีสอร์ทเลยนะเหมารีสอร์ทเลยคนประมาณ300 คนทั่วประเทศทีมบริหารเอาไว้ง่าย300 คนห้องนึงจะแบ่งห้องนอนกัน4 คนเหมารีสอร์ทเลยว่าง่ายก็คือปิดรีสอร์ทเลยเพื่อการทำกิจกรรมเนาะแล้วทีนี้เสร็จมีทั้งภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกมีที่ภาคกลางรวมห้องละ4 คนห้องนอนห้องละ4 คนซึ่งห้องนอนก็จะเป็นเขาเรียกเป็นเตียงเดี่ยวนะเตียงเดี่ยว4 เตียงก็จะเป็นเพื่อทำกิจกรรมเนาะหลายคนเติบประมาณ300นี่แหละแล้วก็ไปนอนคืนมาได้ห้องใครห้องมันแล้วก็นอนซึ่งตกกลางคืนมาปุ๊บเฮานี่ฝันว่าได้ไหนนะ ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุราวๆ50 กว่ารูปร่างอวบผิวดำแดง เพิ่นมาจังไดเนี่ยนะ ไม่ในความฝันนี่แหละก็ตัดผมสั้นมาเป็นคนปกตินี่แหละมาคุยกับเฮา มาว่าจังไดเนี่ย เฮ็ดบุญให้แน่
มาขอส่วนบุญ แม่นเฮ็ดบุญให้แน่ไม่มีคนเขาบ่มีคนเฮ็ดบุญให้มาเฮ็ดบุญให้เฮาแน่เฮาซื้อนี้นามสกุลนี้ บอกซื้อ บอกซื้อบอกนามสกุลนำแม่นในระหว่างที่เฮาฝันน่ะเฮาบ่รู้เรื่องเนาะตื่นเช้ามา จำได้บ่ จำได้ซื้อก็ยังจำได้แต่ขับคายยังคือมันนี่ไม่ได้ชัดเจนแต่รู้ว่าหนังรถเหมยฝันไปดูที่บอกนะเฮายังบ่ได้คิดว่าเจ้าของคิดว่าตัวเองฝันว่ามันหนังรถเหมยนะมาเดินทางไกลเนาะแต่เพื่อนข้างห้องมาเล่าให้ฟังแล้วเขาเห็นมึงบ่ได้นอนเลยเมื่อคืนเป็นหยังอีลากเก้าอี้ขากเบิดคืน ไปน้ำกัน300 คนนะ แต่เตียงกันคงเฉพาะเฮาที่คุณเนาะเฉพาะคุณในกลุ่มเดียวกันเขาจะเล่าให้เราฟังเจอแต่เฮาอ่ะฟันเซ้อเขามาคุยในเฮาอ่ะแต่ซุ่มอื่นน่ะเขาอาจจะเฮาก็บ่รู้อาจจะซื้อได้บ่ซื้อได้เนาะแต่ลากเก้าอี้ให้เขาดึงผ้าห่ม ละดึงบ่โฮมนั่น ดึงผ้าห่มน้ำแน่ดึงผ้าห่มน้ำ ถ้าไก่จะคืนบัดนี้มึง คืนวันที่24เนาะคืน24เพราะว่าไปฮอดตะแรงมันบ่ล่ะแล้วก็เช้าวันที่25เช้า25เฮาไปเฮ็ดกิจกรรมบัดนี้กิจกรรมเขาเรียกอะไรเขาเรียกกิจกรรมละลายพฤติกรรมเนาะร่วมกันนะร่วมกันของบริษัทมันบ่ล่ะพวกทีมบริหารก็เอาทีมนั้นทีมนี้มาแข่งกัน เพื่อจะได้ชาเลนจ์ว่าง่ายๆแล้วก็จะมีคูปองแจกเงินแจกอีหยังนี่สินะแล้วก็แจกไปเที่ยวทริปจังซี่นะรางวัลใหญ่ก็จะมีจังซี่นะก็จะเป็นกิจกรรมไปกลางเว้นโอเค เล่นน้ำไปอันนี้คือสนุกวุ่นวายไงซุ่มกินเหล้าก็กินไปซุ่มเล่นไพ่ก็เล่นไปคือรีแลกซ์นำมันละว่าง่ายๆรีแลกซ์นำพอเขาทำงานมาทั้งปีแล้วมันเหนื่อยเด้พอตอนแรกเขาจะจัดงานปาร์ตี้งานเลิกเที่ยงคืนรางวัลใหญ่มีอยู่2รางวัลทอง2สลึงจ้าทอง2สลึงแต่นอกนั้นก็จะมีรางวัลเล็กๆนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะบัดนี้ประเด็นก็คือเขาก็บอกกับหมู่แบบนี้แหละว่าเขามีคนมาบอกหมู่ก็เลยว่าแต่อันบางคนก็ญาตินั่นแหละแต่เขาก็บอกว่าถ้าเราต้องมึงดิสะถ้ามันเป็นความจริงเด้ถ้ามันเป็นความจริงเด้ตัวเสียจังไดเขาว่าจังซี่นะเขาเลยว่าถ้ามันเป็นความจริงถ้ามันเป็นเรื่องจริงอีหลีเนาะเอากระเว้านี่ก็คือจังซี่ล่ะถ้ายังให้เฮาเฮ็ดบุญให้อีหลีให้เฮาได้โชคก่อนเฮาจังสิเฮ็ดบุญให้เฮาเว้าจ้าอยู่ดีจังสิเฮ็ดบุญให้เฮากับกำลังนั่นเฮาบ่พอมันบ่ล่ะว่าจังซี่นะแต่เฮาบ่ฮู้ดอกเฮาก็เว้าไปซั่นล่ะคือพูดลอยๆงานเลี้ยงเริ่มประมาณทุ่มครึ่งเขาก็แจกก่อนรางวัลใหญ่คอมพิวเตอร์หมุนติ้วของขึ้นแต่ละสาขามันจะคือรหัสสาขาก่อนจังซี่นะขึ้นติ้วแล้วก็จะเป็นซื้อขึ้นมาเพราะว่าสาขานี้อย่างเหมือนจะแบบว่าอย่าง L ก็คือโลตัสมันบ่ถ้าเป็น B คือบิ๊กซีอย่างซี่นะมันจะเป็น B ก่อน L T B จะคือ L โลตัสบึงกาฬสินะมันก็จะเป็นตัวย่อแล้วก็ซื้อเฮาเพราะว่าต่อไปเขาก็มีรายซื้อเฮาอยู่แล้วเนาะแต่นั่นสินะบอกง่ายๆคือ300คน200คนนี่เป็นโซนทางนู้นแหละทางโคราชทางนู้นแหละทางเฮามีแค่บ่กี่คนยิ่งไม่ถึง100เขาหลายคนสิทธิ์คือว่าไงสิทธิ์ของเฮาคงจะยากเพราะคนมันเยอะเนาะมันก็เป็นคอมพิวเตอร์หมุนติ้งขึ้นไปเขาก็ได้รางวัลใหญ่หมดละคงสิบ่ได้ดอกเขาก็คิดแต่แค่ว่าเราฝันแค่ฝันเขาก็แค่กิจกรรมเล่นร้องเพลงเต้นเฮฮาไปว่ามันมีนักร้องมานำแล้วก็คือเป็นเต้นมันม้วนจอยกันธรรมดาแล้วทีนี้ก็เลยว่าเหลืออีกรางวัลใหญ่นึงนะ4 ทุ่มครึ่งแจกรางวัลอีกครั้งนึงแล้วก็ถึงเที่ยงคืนจะไปเลิกกันสินะเขาก็บริคิดอย่างพอ4 ทุ่มครึ่งปุ๊บรางวัลใหญ่หมุนตี้ปุ๊บปึ้งเป็นของพี่จริงคือเพิ่นแบบคือแบบเขาขอเลยเป็นซื้อเลยได้ทองสลึงนึงเป็นเส้นเลยเส้นทองสลึงนึงเลยแจกเลยเขาเฮ้ยคุณไม่ได้ฝันตัวนี้เขาก็คิดว่ามันฝันบ่ฮะนะแต่เฮ้ยมันได้มาโศกมาแล้วปุ๊บก่อนนอนเขาก็เลยคุยในห้องนั่นแหละถ้าโอเคเจ้าให้คอยโศกมาแล้วเดี๋ยวกลับไปเทศบุญให้แต่ขอให้จำชื่อนามสกุลเจ้าได้เด้อซื้อเขียนให้ถูกนามสกุลให้ถูกมันจะได้รับเต็มแม่นบ่พอกลางคืนปุ๊บแล้วก็มาบอกอีกมาฝันเปล่าอีกแม่นบ่อย่าลืมเก็บให้เฮาเด้อเฮาซอยตัวแล้วสินะเฮาก็โอเคตื่นเช้ามาเช็คเอาท์วันที่26เก็บกระเป๋าออกมาตรงล็อบบี้ก็ออกมาปิดเสร็จปุ๊บเขาก็เลยไปถามพนักงานตรงล็อบบี้เนาะตรงไอ้รีเซพชันว่าเคยมีคนชื่อนี้นามสกุลนี้ไหมอยู่ในรีสอร์ทนี้
ตก แล้ว ลงมี แล้วทีนี้พนักงานเขาก็เลยบอกว่าเคยมีทำงานที่นี่เมื่อ6 ปีที่แล้ว เพิ่นเป็นหยัง เขาเข้าใจว่าเฮาอาจจะเป็นคนรู้จักมาถามหากันที่ซื้อ แต่เฮาก็เลยว่าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่ไหมยังติดต่อกันอยู่ไหมไม่รู้ค่ะเพิ่นได้ติดต่อนั้นแล้วเพิ่นคิดตัวเฮาอย่างสีนะพนักงานตอบมาอย่างสี แม่นบ่ เฮาก็เลยว่าพี่เขายังไม่ได้ไปไหนนะเขาว่าจริงๆล่ะเขายังอยู่ที่นี่เขาไม่มีญาติทำบุญให้เขาในเด้อเขาก็เลยบอกพนักงานตรงนั้นต้อนรับแล้วนี่พนักงานต้อนรับก็เลยบอกว่าพี่งั้นหนูขอชื่อนามสกุลได้ไหม คนนามสกุลคนที่ตายนะ เนี่ยเขาก็เลยเขียนซื้อนามสกุลยื่นให้น้องแล้วสิ่งที่น้องพูดออกมาพร้อมกันแนมนากันใช่เลยคือแบบคือไม่ได้นัดหมายอ่านเลยปุ๊บแนงตากัน จ้ะ ใช่เลยแบบเสียงแบบยานอ่ะ โอ้ย เ เพื่อกับพลังงานอยู่หันกับเจอบ่นี่ค่ะ เนี่ยพนักงานอาจจะเจอเราไม่รู้แต่เขาก็อึ้งคือกันว่าเฮารู้ได้จังได๋หานาความหมาย ทั้งๆที่เป็นแขก แม่นทั้งที่เป็น แล้วก็บ่ได้เป็นคนในพื้นที่ แม่นแต่รู้จักคนนี้ได้ยังไงนี้ได้ยังไงน่ะคือเขาก็อึ้งคือกัน แล้วหลังเก็บกระเป๋ามารอขึ้นรถเพื่อนที่ทั้งคืนที่2ยิ่งหนักกว่าคืนแรก อุ้ยบ่ เตียงที่อยู่มันอ้วยอ่ะอ้วยเตียงอ่ะ คนเก่าน่ะ ห้องข้างๆ2ห้องอ่ะ อุ้ย เตียงที่มันนอนอย่างเงี้ยมันอ้วยเตียงอ่ะ อวยมาให้เลย อ้วยหมุนเตียงอ่ะ บ่ได้คิดไปเอง ไม่ได้คิดไปเองซึ่งนั้นก็ยังว่าแมนสูงเมาเพราะว่าพากันเมาแล้วลากเก้าอี้เองสินะเพราะว่าคืนแรกเหมือนอาการลากเก้าอี้เนาะแต่ว่าอันนี้คือเอียงอวยเตียงแล้วแบบสภาพสูงเมาปานนั้นบ่เว้าให้เขาไม่ได้เมาแต่กูพูดกูนอนรับเซ้ยเขาก็ว่าประมาณนี้นะหลังจากนั้นเขากลับมาบึงการเขาก็มาถวายซื้อสังฆทานเขียนซื้อแปะเอ็ดให้เพิ่นได้บุญ ก็ยังฝันบ่ บ่หลังจากนั้นก็คือเหมือนเราทำบุญส่งบุญให้เขาไปได้ส่วนบุญตรงนี้เพราะว่าเราหายจากจุดนั้นไปแล้วแต่เราก็ทำให้เขาเรารับปากไปแล้วไงเขาต้องเฮ็ดให้เขาให้ได้เองสินะเขาก็บ่แม่นว่าได้มาแล้วบ่เฮ็ดเนาะแม่นบ่ล่ะแต่อย่างน้อยก็คือรับปากกับเขาแล้วเขาก็เหมือนพลังเปรียบเทียบเหมือนคนบ่มีพี่น้องเนาะประมาณนั้นไปเฮ็ดตนเขาเฮ็ดไปก็ทำบุญส่งเขาไปนั่นมา อันนี้ในความฝันนั่นแหละเรื่องนี้ค่ะคือโดนจริงๆเจอมาจริงๆนั่นแหละ หลังจาก3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานี่เจมาดามเมียนรู้สึกว่าสิ่งลี้ลับที่เฮามองบ่เห็นเนี่ยมันมีจริงบ่ มีอัน ห บ่ ลังจากนั้นเห็นเยอะกว่าเดิม เห็นเยอะกว่าเดิม แล้วก็ฝันเห็นสัมผัส จนทุกวันนี้ก็ยัง สัมผัสเห็น ถ้ามองใดมีนี่รู้สึกไว้ว่าสัมผัสเห็นอะไรนั้นบ่ แมน แล้วล่าสุดนี่มีบ่ ล่าสุดจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเข้าบ่ฮู้ว่าเขาสิฮ้องว่าจังได๋มันเป็นจิตทิพย์มากกว่าตาทิพย์ข้างในเห็นมากกว่า เดี๋ยวนี้ค่ะ แมน ถ้ามองใดไปว่า มีแน่นี่มันสิมีรากสังหรณ์ขึ้นมาเลยแม่นบ่ มันบ่แม่นซึ่งบ่แม่นว่าพวกผีเด้มันจะเป็นเขาอยากให้เรารู้มากกว่าว่าเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เขาจะสื่อให้เราเห็นเองล่าสุดมันมีหลายเคสตั้งแต่ปีนี้มา แต่เริ่มที่สัมผัสว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่อายุ42กลับมาอยู่บ้านเนาะ จ้ะ กลับมาอยู่บ้านแล้วช่วงปลายปี66จื่อได้เลยวันที่30ธันวา ให้กลับ คือ มา ฝัน เป็นอะไร จำได้เลยฝันว่ามีผู้หญิงแก่3คนใส่ชุดดำมาห้อมขาวมาหา อีหลีนี่ อีหลี อยู่บ้านเฮานี่ บ้านเฮา เมื่อหลังนี่ หลังนี้ แล้วถามมาคุยไปคุยมาแล้วปลุกมาเห่าห้องเขาเมให้ใส่กันให้ แต่ ใส่ ว่าแม่ใจแหม พอแม่นให้ใส่เขาห้องเขาเมให้ใส่เขาเรียบร้อยแล้ว แม่อยู่นี่เดือมาหาแม่ในความหมาย ไปบ่ในความฝัน ป่วยนาออกมาวัดกินรี ว่ากินนารีบึงการบ้านเฮานี่ แม่นซึ่งบ่เคยไปจักเถือจักวัดกินรีอยู่ไสตื่นเช้ามาวันที่31เซิร์ชใน Google วัดกินรีเลยวัดถ้ำนาคาไป แม่น อยู่ในน้ำตกกินรี แม่น หลังจากนั้นวันที่11มกรา เป็นจังได๋ ไปครับไปเองมียายเพิ่นยายสม จ้ะ ยายขึมไปน้ำกัน ไปนำกัน แมนไปเลยครับไปตามความฝัน ไปตามความฝัน แมน แล้วเหตุการณ์ แล้วเหตุการณ์ไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ไกด์พาขึ้นไปในถ้ ถ้ำที่เป็นชั้นที่เฮาย้ายขึ้นบันไดไปแม่นบ่ แม่น มันสิเป็นห้างอยู่ข้างหน้า ำแมน และหลัง จะ จาก ทำไปข้างนั้น จะ จะมีองค์ปู่กับองค์ย่าอยู่ข้างใน ปูดำไหม ปู่องค์ดำแสน แม่น สิริจันดากับย่าวิจิตรา แม่น เข้าไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเลยให้น้ำตาไหลออกเลยให้ปูมทรายแบบความรู้สึกเหมือนท
เข้าไปกรรมบาลเจอญาติพี่น้องความรู้สึกตื้นตันมันไม่ได้เจอกันนานให้เลยให้หนีให้แบบฟูมฝ่ายแบบสะอึกสะอื้นอ่ะ เขาไม่เพื่อนตกใจบ่ เราทาอยู่ข้างนอก อ๋อไปผู้เดียว เข้าไปข้างในผู้เดียว แต่เราทาอยู่ข้างนอกอันนั้นลืมแต่แม่บอกว่าโตจะเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆเด้ออายุเดี๋ยวละนาง42แต่ตอนที่คุยตอนกลางคืนนะ จ้า เดือน42ตัวเปอร์เซ็นต์ตัวจะค่อยดีขึ้นจะเริ่มมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตอนนั้นน่ะในความรู้สึกของเขาคิดว่า4%อาจจะเป็นการเขาจะสบายขึ้นไม่ลำบาก จ้า มีเงินมีกินมีใช้ค่อยเป็นเปอร์เซ็นต์ตามสเต็ป แต่ก็มีก็เป็นอีหลีได้แหละเนาะ บัดนี้แต่จากนั้นมามันไม่ใช่แค่การมีกินมีใช้แต่พี่คิดว่ามันเป็นการสัมผัสมากกว่า แม่นบอกเริ่มสัมผัสว่าตรงนี้มีตรงไป ใส่ถ้ามี ได้กลิ่นหรือว่ายังไง ก็ไม่ได้กินถ้าตรงไหนมีพญานาค อ๋อ สัมผัสแรกมาก่อนคนลุกน้ำตาไหลคอเบ้าน้ำตาจะคอเบ้าเอง เป็นลูกพญานาคเนาะ มันเสาร์ห้าเนอะ อ๋อบอก พี่เกิดวันเสาร์เดือนห้า เสาห้าเลยนี่ เสาร์ห้าโดยตรง เป็นลูกหลานพญานาค โดยตรง แล้วทีนี้ปูพี่ก็คือปูองค์ดำ แม่นบอก คือพี่เข้ากับบริคิดวันยังดอกที่แรกเข้าครั้งแรกที่สัมผัสได้ปันเห็นเพื่อนตอนอายุ22แต่ก็ยังบ่ได้คิดว่าเป็นแค่ความฝัน แม่นคิดว่าแค่ความฝันแต่มันเพิ่มตามอายุมันสเต็ปขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้หันไปคำชะโนดสัมผัสบางจุด ตรงที่ท่านอยู่คือลานบวงสรวง แลบวงสรวงม่วงแดง ข้างนอกทางเข้า ทางเข้าเลยแม่นบอก ทางเข้าขวามือท่านอยู่ตรงนั้น แต่ข้างในเป็นเมืองของคนมันวุ่นวาย พวกเขา เพิ่นใส่ชุดดำได้เพิ่นใส่ชุดดำ จ้า พี่เห็นอยู่เป็นบางครั้งเป็นแบบว่า แวบไปหางตาเพิ่นใส่ชุดดำเห็นอยู่เวลาไปจะสัมผัสเป็นบางบาทเงียบมาเป็นต่างจุดเงียบมาเป็นบางจุด แต่ว่าตรงที่ลานบวงสรวงตรงข้างหลังข้างหลังมันจะเป็นน้ำมันเนาะตรงนั้นคุณจะอยู่ตรงนั้นมากกว่า อยู่มันอยู่ข้างในแบบจักผู้ใดเป็นผู้ใด แม่ก็อยู่ตรงนั้น อันนี้ไปก็จะสัมผัสได้ แล้วก็ขึ้นภูลำพูนถ้ำนาคาก็สัมผัสได้ ถ้ำนาคาน่ะมีบอกเลย มี เคยไปบวช2 รอบก็มีได้ แล้วมีตรงที่หนึ่งท่านบอกว่าอย่าผ่านไม่ให้คนผ่านตรงนั้นไม่ให้ผ่าน มันจะเป็นประตูช่องเข้าไปอยู่แต่คนก็จะผ่านแม่นแต่คนก็จะบืนขึ้นไปเมื่อนั้นบอกไกลอยู่ แต่บ่รู้ว่าไกลเขาซีนั้นบอกเพิ่นก็บอกไกลว่า ตรงนี้เพิ่นบ่ให้ขึ้นเลยเด้อจริงๆมันเป็นเมืองมิติของเพิ่นบ่ให้ไป มองแดด ตรงเขาสิไปเข้าที่ตรงเป็นลายเป็นบ่ลงบันไดลงไปเป็นบ่แล้วเราจะลัดซ้ายตรงที่เข้าไปไหว้ที่มีพระนาคปกเราจะเป็นบ่อน้ำย้อยลงมาที่เป็นคล้ายๆรูปพญานาคครับ เทิงๆที่เป็นผ้าใหญ่เป็นบ่ บ่ยังบ่คนนึงอยู่ลงใต้ตรงที่เป็นลายหินลายรูปคดป่ะน่ะรูปคดน่ะ ลายรูปโคด เดี๋ยวจะให้รูปให้เบิ่งไปถ่ายไปอยู่ จ้า มันก็จะเป็นซอกลัดขึ้นไป อ๋อที่เป็นซองน้อยๆน่ะบ่คนมักไปถ่ายรูปน่ะบ่ เขายางลัดเลยแหละบ่แม่นซองน้อยๆบ่แม่น บ่แม่นบ่ ตรงนั้นไปก็มีอยู่แต่ว่าบ่ปานใดแต่ตรงที่สำลัดสัมผัสแรงที่สุดคือสะพานแม่น้ำโขงแรงที่2มุกดาหารที่เกิดตม11เนาะจำได้ไหมที่ขาวดังๆน่ะ จ้า เทหินนี้ลงไปก็บ่เต็มจะเกินน่ะ มองนั้นไม่จริง คือพี่ไปครั้งแรกตอนสงกรานต์อันนี้คือจริงๆเลยไปใส่กับแค่แป๊บเดียวสมมติว่าเราจะเข้าพื้นที่ประมาณ2 โลพี่เป็นสั้นเลย แม่สีเลยอ่ะ มือสั้นใจสั้นน้ำตาไหลไม่เคยเกิดอาการนี้ เหมือนสิ มันบอกว่าถูกแต่ใจเขาสั้นอ่ะคือมันเหมือนมีแรงปะทะมาดันอ่ะเหมือนแรงกดดันอ่ะมันโมเมนต์คือการเข้าไปลงน้ำแล้วดันยังไงไม่มันอธิบายบ่ถูกแต่คือมือสั้น หายใจบ่ออกไป แม่นหายใจบ่อิ่มแน่นมือสั่นคือตรงนี้แรงมากแรงจริงๆยังไม่ถึงพื้นที่เลยเหลืออีก2 โลมันไปแล้วคือแบบคนที่ไปในด้วยกัน 4-5 คนนี่รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเปลี่ยนเลยเป็นคนละคนเลยแบบมือสั่นจริงๆและใจสั่นแบบอันนี้คือการสัมผัสสิ่งลี้ลับเนาะแต่ครั้งแรกคือตรงนี้แรงจริงๆพอเข้าไปถึงตรงริมโขงมันจะมีร้านอาหารมันบอกเจ้าของร้านค่ะเขาเห็นแล้วว่าเขาผิดปกติเขาถามว่านะ
นะเป็นหยังเจ้ามีเส้นมันบ่นี่เจ้าเกิดวันเสาร์มันบ่คือเขาตอบอย่างบ่ได้ก็เลยว่าจ้าในคำเดียวแล้วก็เป็นหนังปอกลงแล้วก็หนังสมาธิส่งจิตไปกับเพิ่นว่าที่เฮามามื้อนี้น่ะเฮาบ่ได้มาลบหลู่เด้อเฮาก็เป็นลูกหลานผู้หนึงคือกันเฮามาขออนุญาตเข้าพื้นที่มาเที่ยวมานู่นนี่นั่นนะมาขอเป็นลูกเป็นหลานด้วยกันเด้อบ่เฮาก็เป็นลูกเป็นหลานแต่ว่าเราไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้แบบว่าเพราะว่ามันคนละสายกันเนาะคนละตระกูลว่าง่ายๆคนละตระกูลคนละพื้นที่เฮาอยู่พื้นที่นึงไปนึงจะเหมือนแบบเวลาจะไปเขาก็ต้องบอกกล่าวผู้ใหญ่จังซี่นะก็ไปบอกกล่าวประมาณสัก 4-5 นาทีก็วางออกบ่มีอย่างปกติเลยบ่มีอากาศเลยแต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะโอ้รู้เลยว่าตรงนี้คือแรงอีหลีครั้งแรกที่สัมผัสว่าแรงจริงๆแต่สิ่งที่ผิดสังเกตก่อนหน้านั้นที่จะไปนะพี่ไปจำได้ไหมไปสวดยัน9จ้ะกับปูแปะจ้ะวันที่5 ธันวาวันพอแม้มีกระซิบไปตลอดทรงนะจำได้แล้วหลังจากเฮาสวดยัน9เรียบร้อยปูแปะแกจะไปถวายเงินยวนวัดป่าบรรดาดเนาะจ้ะเลยก็ไปกับเพิ่นไปกับเพิ่นไปถวายนำเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอีกก็สารีกธาตุของหลวงปู่ยังก็ลืมซื้อเพิ่นจำบ่ได้เขาก็ไปแล้วมันเป็นช่วงเที่ยงเขาก็จะมีเต็นท์เขาบวงสรวงตอนเช้าเพราะว่าพวกเขาขาดแต่ส่วนยันเก่าเนาะแต่ว่าไปถึงปุ๊บมากลับไปถวายเงินสินะพอไปถึงปุ๊บคนก็นั่งเต็นท์แต่ว่าตรงที่เฮานั่งเนี่ยมันจะเป็นเก้าอี้เลี้ยงเนาะเลี้ยงยาวก็เป็นแล้วพี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีผู้หญิงคนนึงมานั่งข้างหลังพี่ไอ้ที่แรกเรามาฮ้อนคือตรงนี้มันเต็มพี่ก็เลยบอกมานั่งข้างหลังคนนี้มันวางพี่ก็เรียกหน่อยสิมานั่งหลังนั่งปุ๊บแล้วว่าค่อยวินคนน่ะค่อยวินเขาจะโอ๊ยอาการมันร้อนก็วินมันธรรมดาพี่ก็เว้าธรรมดาโดยที่ไม่รู้ซึ่งเลือดกับบริเว้าอย่างว่าเจ้าของอย่างซีนาคือเราเว้าเองค่อยวินเจ้าค่อยวินปู่เจ้าบ่ค่อยวินปู่เจ้าเราว่าคำนี้ล่ะเท่าเข้าใจว่าวินแดดอาการมันร้อนเลยบอกว่าค่อยวินปู่เจ้าเฮ็ดนี่นี่บ่คุณว่าจังซี่เราเคยขยับเป็นหนังญี่ปุ่นไก่เฮาได้เป็นหนังญี่ปุ่นหลังจากนั้นแม่เพิ่นก็มาเว้าบรรเฮาฟังว่าลูกเพิ่นเป็นแบบนี้มันสัมผัสได้ประมาณนี้นะลูกเพิ่นจังซี่ละเฮาก็เลยเลยบอกว่าลูกเพิ่นน่ะเป็นเบิ่งโด่งได้นะเฮาก็สายมู่ได้สายเบิ่งเฮาก็ยังไปเบิ่งบ่ไปอยู่ดงบากบ้านอยู่ดงบากเจริญศิลป์พุ่นดงบากเจริญศิลป์แม่นไปค่ะแม่นบ่แม่นไปถึงปุ๊บบ้านแกสร้างศรีวลึงรู้จักศรีวลึงบ่องค์ชาติเป็นของผู้ชายนะแต่องค์ใหญ่ๆศรีวลึงก็คือของพระศิวะสร้างองค์ใหญ่เลยองค์ใหญ่สูงกว่าคนสูงกว่าเฮาว่าง่ายประมาณ2 เมตรแกจะทำเป็นตำหนักของแกไว้ปุ๊บมาครับเพราะว่าเฮาบ่เคยไปสร้างใหญ่ขนาดนี้ค่ะนะเสร็จแล้วปุ๊บไปเบิ่งดวงกันแม่นบ่ไม่ต้องไม่ได้ขอบ่เดือนปีเกิดเทน่าตัวแล้วทวงมาเลยว่าเราเอาไม่เองเลยว่ายังมีชีวิตอยู่ยังบ่ได้ทำเลยแม่นบ่แม่นสิ่งที่เฮาเฮ็ดเมื่อเราเป็นส่วนอย่างเป็นส่วนเป็นบ้านอยู่ในตามผู้ในส่วนอย่างตามไปพอ GPS GPS เราบอกว่าอยู่นี่เนี่ยก็จับปักก็จักไปแล้วทีนี้ที่สำคัญตรงเฮานั่งอยู่น่ะแล้วปลูกศรีวลึงอยู่ในส่วนอย่างจ้าแต่ตรงหลังเฮือนเรามันจะมีสาบัวเนาะหนองบัวเก่าตะกี้อ่ะนะหนองใหญ่เลยนางแอนไปแอนมาอยู่เข้าก็เลยว่าพี่ตรงส่วนเย้าตะกี้นี่มันเป็นเมืองเก่าเนาะแม่นเป็นเมืองเก่าแม่นก็เห็นปราสาทแม่นสิ่งที่พี่เห็นน่ะมันเป็นปราสาทมันเก่ามาเลยมันบ่แม่มันขึ้นในจิตเราเนี่ยตาเนื้อเฮาบ่เห็นดอกแต่ว่ามันเหมือนได้แบบว่าเขามันตึงขึ้นมาเห็นบ่มันขึ้นมานี่คือเป็นปราสาทเก่าเหมือนเราเคยเห็นมาอันนั้นประมาณนั้นออกมาเป็นปราสาทเก่าแบบมันพิศาก็อึ้งเห็นได้จังใดวะอีรัดก็อึ้งงวกแนมนางและที่สำคัญทั้งงวกเรื่องว่าซาบูเจ้านี้มีปัญหาอยู่2 องค์มีเหรียญสีเขียวกับสีดำสีเขียวก็บริเขียวมรกตดอกสีออกตอนอ่อนแต่ว่าสีเข้มกว่านี้จังหน่อยแม่นอยู่บอกแม่นนะวะบ่แล้วก็แนมเห็นคือกันนั่นบ่เราหูอยู่แล้วเขาสัมผัสอยู่แล้วไงจะก็สิสัมผัสได้บ่จ้ะเจ้าเห็นบ่หน้าแม่เราถามเจ้าเห็นบ่หน้าแม่หลังจากนั้นปุ๊บพอดูดวงเสร็จทั้ง3 คนปุ๊บเราก็เลยพาไปเบิ่งตรงที่เราสร้างรูปปั้นพญานาคองค์ดำงามแม่นบ่ท่านค่ะแม่นแต่ว่าห่างจากตรงที่ศรีวลึงอีกไปหน่อยนึงเห็นบ่
เขาไม่รู้เลยแต่พี่เห็น อืม อันนี้เห็นเลย อันนี้คือครั้งแรกที่เห็นในจิตหลังจากนั้นไปเรียกว่ากับเป็นบ้านะบางคนมันเป็นบ้า บ่วันนี้หลังจากนั้น อันนี้อึ้งเจ้าของคือกันนักอึ้งหนักกว่าเก่าพี่สางอึ้งไปกับพี่สา2 คนพี่สาว่าพี่สาพาไปห้างกันมึงคงหลงเพราะว่าเพิ่นไปหาหมู่เพิ่นก็บ่เคยไปเนาะ จ้า แต่เป็นหมู่แน่ก็คือไปกับตัวสิแล้วไปเป็นหมู่แน่สินะเอากลับไปครั้งแรกไปถึงปุ๊บพี่หมู่เพิ่นน่ะบ่สบายเจ็บขาบวมหนังบ่ได้เคยถามเราว่าเจ้าเฮ็ดบุญอยู่บ่ถามผู้ชายนั่นเจ้าเฮ็ดบุญอยู่บ่เฮ้ยเฮ็ดกูมือนี่เบิ่งในบริวารหลายได้เลี้ยงกับคนมาเลี้ยงบ่ใหม่ได้ใช้หนี้ส่งอยู่บ่แบบว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟในวัดจังซี่นะ จ้า เฮ็ดหยังเลี้ยงคนก็บ่แห้งแล้วก็ยุบบ่แห้งก็คือเบาบัวนะ จ้า ก็เราเป็นคนไทยคนสระบุรีเนาะ บ่คอยเสือเรื่องแบบ บ่เสือเสียงดังโวยวายคือเสียงดังขึ้นเฮากระเถียงเฮ็ดบุญแน่พี่สาแล้วก็งงครับพี่สามาเจอเขาครั้งแรกบ่ฮู้จักเขาคือบ่ให้เขาเฮ็ดบุญเราก็คิดอยู่ในใจได้แล้วก็บ่ปาก ค่ะ สักพักนึงเมียเราได้ยินเสียงดังแล้วก็เลยออกมาพี่เยาว์ ค่ะ พี่เยาว์ออกมาก็เลยเขาเห็นนานแล้วปุ๊บเอ้าพี่เยาว์เขาเคยเห็นกันอยู่บ่วางสิล่ะน่าจะคือคุ้นแท้เฮาทักเลยแด้ จ้า เอาเลยว่าบ่ได้ล่ะอันบ่แม่นเห็นกันอยู่เซกาบ่ระหว่างไปซื้อของน่ะสินะครับเลยว่าจักวันนี้พอเรายิ้มให้เฮาปุ๊บเฮาเห็นเลยพอแกยิ้มน่ะพี่เยาว์ยิ้มมาปุ๊บเฮาเห็นเลยเอ้ยพี่เยาว์หนูขอถามอย่างนี้เขาวาจังสิล่ะตรงที่เจ้าอยู่นี่มีปู่มันบ่ ไปทับมุกเคินทับนั่นบ่ บ่ที่ตรงนั้นเป็นที่เก่าที่แก่ของลูกแกนั่นแหละคนที่ป่วยก็คือเป็นลูกเป็นหลานปู่นั่นแหละแต่ที่ป่วยเพราะว่าหยังไปดูถูกแกกลัวเจ้านี่ไปเว้าดูถูกลบลู่เพิ่นมันบ่เว้าบ่รู้หรอกว่าเจ้าเว้าหยังแต่ว่าเจ้าลบลู่เจ้าสิฮู้ดอกเว้าแค่นี้ได้เพิ่นก็อึ้งอยู่ในใจ นั่นบ่ ปู่ลักษณะแบบใดเขาถามเลยชุดขาวชงกระเบนสีขาวขี่บายสีขาวมีเอียงก็รูปประคำ จ้าน วดสีขาวผมขาวมวยขึ้นเทิงผิวกำยำกำแดงเราอยู่หันหลังซามันมีสาเก่าแก่อยู่เราอยู่ปุ่นสิ่งที่เราเครียดแห้งเดี๋ยวไปรูปลู่เราวางสิล่ะเอาแล้วยะตัวเห็นตะปูบ่ตัวเห็นยาบ่เพิ่นบอก จ้าย าอยู่น้ำตัวเจ้าเลยมัน มันว่า เขาก็เห็นไปอีกหน้าหนึ่งมีน้ำลาวเขยเป็นหน้าหนึ่งมีน้ำลาวคือเห็นมันเห็นเลยนะ จ้า สิล่ะ ตะกี้เราบ่ได้บอกมันบ่ว่า เล่าวันคือจนเว้าออกมาเบิดทุกอย่างว่าหัวเราไปลบลู่อย่างสันนิงซีแมนบอแล้วว่า จ้า เราก็เลยเผยมาว่าแม่นหัวเราเว้าอีหลีคือเจ้าตัวก็เว้าอีหลี แม่นบอก แม่แล้วก็ยอมรับว่าเราเว้าอีหลีลบลู่อีหลีและที่สำคัญบ่ซื้อเขาวันนี้พี่ก็เลยว่า เราอยากให้เจ้าขอขมาเด้อแต่งกันหาแต่ต้องบวงสรวงนะบวงสรวงผลไม้มาคู่ยาสูบเป็นยาตะกี้ได้ จ้า โมเมนต์เอายาซ่องได้มันเป็นยาห้ำ ใบตอง ใบตองแห้ง ใบตองแห้งใบตองใบตองบอกหรือใบยังไงล่ะใบลานบอกนั่นแหละแล้วก็ของหวานก็เป็นของหวานเก้าพวกเขาหูงอกเลยสินะแล้วบวงแล้วก็บายสีให้เป็นหน้าเกี้ยวเธอบอกแค่นี้ จ้าเพิ่นไปเอ็ดบ่บัน วันนี้เล่ากันเลยว่าเชื้อโบระวังเข้าพี่คิดว่าพี่จะไปถามจะไปหารอบึงดวงหารอบึงล้างทรงว่าคือเล่ากันสัมผัสใดแต่บ่เสื้อเจ้าของเพราะย้ายอยู่น้ำเล่าเนาะก็คือเหมือนมันแย้งกับเจ้าของเลยสินะ มีแต่คนทักมันบ่ โบออกไปข้างนอกบริทักแต่คือเล่ารู้ตัวเจ้าของเคยก็ไปหาถามว่าเข้าเป็นไผ่ยังสินะแต่บ่กล้าไปเพราะมันยังนึงกลัวเขาขี้โต๊ะยันเขาโต๊ะเขาต้มเราเว้าเราก็บ่กล้าไปจนเข้าไปสิ่งที่เรารู้นะสิ่งที่เว้ามาแม่นเบิดเลยแม่นเบิดปู่ก็ลักษณะแบบนี้เบิดทุกอย่างเสร็จปุ๊บแม่นอยู่บ่เราลบลู่แล้วที่สำคัญที่พี่อึ้งที่สุดเวลาจะบวงสรวงหันหน้ามาทางนี้เด้อหันหลังไปคุณแล้วให้บวงสรวงวันพฤหัสแล้วเราบอกว่าซื้อบ่สิวายวันพระปลายปู่วันพระทุกวันสิปลายทุกวันพฤหัสแต่บ่รู้เด้ว่าเขาวายหยังแต่ว่าพี่จะไหว้ปู่ทุกวันพฤหัสเขาเว้า แม่นบ่ แต่บอกว่าให้บวงสรวงวันพฤหัส มันก็เลย ตรงกันบ่ล่ะ ตรง และที่สำคัญบาดนี่คำที่ว่าเราลบลู่แล้วสูญแห้งฮู้บ่ละเว้าเนี่ย บ่หยัง ที่กูนี่กูซื้อมาแล้วกูเฮ็ดจังไดก็ได้
เราละเครียด เครียดเพราะเขาอยู่กันตะดนแหละ อืม เหมือนเราเขามีเจ้าที่อยู่แล้ว จ้ะ มันเวลาเขาก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้บ่ อืม ลบหลู่เขาไปขี้ไปเงี้ยวไปลบหลู่เฮ็ดใจเขาคนอื่นขนาดลูกน้องคักขาที่มีสิตกแค่ตกรถได้สิตกปิกอัพนี่ขาหักแต่เราแค่ป่วยแค่บวมก็คือ ขอแสนได้แสนขอ500,000ได้500,000ถ้าเว้าแล้วบ่ฟังกูเอาคืนเบิดคืนอีหลีภายใน3วัน4วันเบิด เงินค่ะ แม่นเป็นเราเป็นคนเล่นๆนะก็สิละแต่ว่าก็เลยวางให้ซื้อเด้อเจ้าสิค่อยๆดีขึ้นถ้าจะเฮ็ดอย่างนี้จะค่อยๆดี และที่พี่อึ้งก็คือบายสี จ้ะ หน้าเกี่ยว อืม บอกว่าเอาเป็นพัดลมซ้ำพัดลมเอาตั้งโต๊ะอันโตที่บ้านยกขึ้นยกได้สินะเป็นข้อนี่เด้อ อืม เอาตำเรียกตำกำลังเฮาบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ดอกเว้าบ่ต้องเฮ็ดใหญ่อะตำกำลังเฮาเว้ากันตามนี้ซึ่งและคำเว้าน่ะบ่ต้องมือจะบวงสรวงบ่ต้องฮ้องค่อยมากระไดเจ้าเว้าเป็น อืม เพราะว่าญาณยำเราเว้าเป็นอยู่แล้ว นั่นบ่ คนเราซื้อมาเองคือบ่ต้องไปเว้าอย่างแค่ปู่แค่สื่อผ่านจากพี่บอกเขาแค่นั้นเอง อืม เอาแล้วปู่เป็นอย่างนั้นจังซี่ค่อยบ่รู้พี่ อืม ค่อยบ่ฮู้แต่เพิ่นบอกให้ค่อยบอกแต่แค่นี้คือเหมือนในสื่อผ่านเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วบาดนี้มื้อที่ไปบวงมื้อไปสั่งบึกคงลง จ้ะ สั่งทำบายสี ให้การมัน ลงจากรถปุ๊บแล้วก็งวกซ้ายงวกขวา เจ้าของร้านถามว่ามาอย่างหน้าถามพี่เยามาเอ็ดสั่งบายสี5กิโล อืม โอเค ได้ระวังวันไปรับ ให้การ 2,500นะจริงๆแต่สูงกว่าคน อืม ซ้ำ2 เมตร นั่นบ่ ใหญ่มากหน้าเกี่ยวแล้วที่บ่ฮู้ว่าลูกตาหน้าตาเดี๋ยวแต่มันใหญ่แต่ราคา 2,500จริงๆแล้วมันไม่ได้นะ 2,500 อืม จริงมันต้องหมื่นขึ้น แม่นบ่ นี่เอารูปให้เบิ่งที่มีหลักฐานอยู่ อ๋ นะ อ มีรูปให้เบิ่งด้วยเขาส่งมาให้ดู นั่น แล้วรูปที่ส่งมาให้ดูเหมือนสิ่งที่พี่ นั่นบ่ ในจิตมีหลักฐาน อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆยังเก็บไว้อยู่ โอ้เอาเหมือนได้ล่ะเนาะอุ้ยเหมือนเลยหน้า ใช่ไหม เกี่ยว อันนี้เป็นบ็อกซ์ ใช่ เกี่ยว นี่แหละ อืมยังงามเนาะ งาม คืออีหลีเลยนะแม่ ก็เห็นอย่างสิ เนาะ 2,500แม่ เอาทื่อๆแอะ ก็ย้าไปเฮ็ดซอยเนาะย่าไปแล้วให้บริวารมาทำ อุ้ยเหมือน ให้บริวารมาทำช่วยนี่ของแท้ อืม นี่คือของแท้ เหมือนพญานาคอีหลีเลย แม่แล้วเอ้ยเห็นอย่างสี มัน บอกแค่ว่าหน้าเกลียว อืม จะสิ่งที่อึ้งอันนี้แหละพี่สาก็อึ้ง แม่นบ่ อึ้งเลยว่าพบไปก็เบิดตะโลกครั้งบ่เคยเบาแบบนี้ออกมา อืมแล้วเขาก็ไปเอ็ดได้เหมือน เฮ็ดจังสีเหมือนมากเหมือนที่นี่ก็ตั้งบวงสรวงแบบนี้น่ะเห็นมัน นี่เหมือน เนียนเหมือนอีหลีคือคักเลยน่ะ อุ้ย สิเลย อืมเนาะคือ แม่น เหมือนของแท้เลย แม่นแต่ที่เอ้ยอึ้งก็คือ มันเหมือนสิ่งที่พี่เห็น อืม เขาทำในสิ่งที่พี่เห็นออกมาน่ะคือเราอยากได้แบบไหนเราก็ไปเฮ็ดแบบนั้นย่าอยากได้แบบไหนก็ปลูกก็ไปทำแบบนั้น อันนี้คือนี่นะยังมาโทรหามันเนี่ยพี่ยอมนี่เลย อืม นี่คือก็เลยว่าพี่เยาเลยว่าพี่ซ่ามันจริงว่ะ อุ้ย ยูซื้อก็ไปทวงเขา จ้า นั่นแหละแต่ทุกวันนี้ก็โอเคสถานที่เดิม อืม ถินปันถิน เดี๋ยวนี้เห็นมั้ยเนาะ ซื้อวันอีเปาอยู่ภูเก็ตนะ อีเปาคือไผ ลูกพญายรัตน์ อ๋อ น้องพญายปอง อืม อันนั้นก็นางป่วยบ่รู้เรื่องปันเห็นนางโทรหานางเล่าให้ฟังปุ๊บมึงไปแก้เด้อแค่ไปขอขมาเขา อุ้ยบ่ ผ่านไป2 วันหายเลย คือบ่ได้เป็นเนี่ยคือเพิ่นเอ็ดเอานี่ เห็นแล้วก็คือว่าเขาก็บ่รู้คือมันเหมือนสายบุญแล้วบอกบุญเอา ที่เอ็ดบอกทุกอย่างนี่ก็บ่ได้เงินจากบาทได้ นั่น แค่บอกบุญบอกบุญ บ่ได้เข้าเจ้าของ บ่ บ่เจ็บบ่ บ่เจ็บบ่หยังเพิ่นได้บอกบุญ เพราะว่าเพิ่นอยากให้เราสื่อบอกเขาทำบุญ จ้า ถ้าทำบุญเขาดีขึ้น เพราะว่าบ่ได้แม่นแบบว่าบ่ได้ไปบอกกรรมบ่แม่นเจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่าเบิ่งให้ค่อยแน่มีดูนะมันคือกรรมเวรของเขา นอกจากว่าเขายังมีบุญอยู่เราอยากว่าให้ช่วยเหมือนเจ้าที่เจ้าทางคือตรงนี้บอกมาในเด้อสินะคือเหมือนน้องที่บางเบิร์นที่เคยไปเนี่ย จ้า โทรคุยโทรศัพท์กันเฉยๆพี่ก็อยากขายที่ แต่ก็ขอบุญปู่ย่าแถวบ้านเฮาคนแล้ว พี่เลยว่าแล้วปู่ย่าเจ้าของที่ได้บอกเขาอยู่บ่ บ่ได้บอก บ่ได้บอก ก็เลยขายได้บ่ ขายยังบ่ได้ไปบอกเขาเด้อและที่สำคัญที่น้องก็อึ้งคือกัน จ้า ที่หนูอยู่ที่เหนืออยู่ตรงเชิงเนินใช่ไหมเนินเขา
ข้างหลังเป็นน้ำไหล จะเป็นคลองแต่ว่าเป็นคลองแต่มันเป็นแม่น้ำน้อยหน้าตรงทางเป็นทางลัดเป็นทางลูกหลังที่ดินแดง ทางเที่ยวเพิ่น ทางเดียนดินแดงทางวัดตัดด้านนี่แหละแต่ตอนนี้กำลังทำเมนอยู่บ่เมนขนาดคุยกันได้ซื้อได้แต่ก็เห็นฮอดพุ่นล่ะ คุยผ่านโทรศัพท์นี่เมื่อกี้นี้ที่ไปนะ บ่ก่อนนู้น อ๋อ แต่มึงไปก็คือเป็นไปเยี่ยมยายซื้อแต่วันที่โทรมึงโทรศัพท์นั้นมองว่าอยู่เฮือนอยู่กับยายอ่านโทรศัพท์ไปเบิ่งปุ๊บนี่บอกว่าตายังอยู่กับยายเลยพร้อมตายแล้วเนาะตายอยู่กับยายเฝ้ายายอีตุนลาวอีตุนเมียเราแพงเมียเราอย่าหายแม่เราเด้ออย่าหายเมียเราแพงเมียเราใส่กางเกงขาสั้นสีครีมเสื้อคอปกลายขาวแอนอยู่บอก จ้า เมียเรามักใส่เมียอันนี้น้องก็อึ้งคือกัน แม่นบ่ เมียก็เลยว่าตอนนี้ก็คือเหมือนมาบอกบุญเป็นการบอกบุญมากกว่าเชื่อก็ได้คุณจะเชื่อคุณก็ทำไม่ได้เสียหายอะไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอันนี้คือแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนจบรายการมื้อนี้ก็ขอขอบคุณมาดามพี่ซีหลายๆนะคะที่มาให้อยากก็มาให้เราฟังเรื่องผีมื้อนี้เป็นประสบการณ์กับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ใหม่มีหลายเรื่องค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณเจฟฟี่ซีหลายๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ